เอาเรื่องอะไรดีเสียงโอเคเนาะโอเคครับเสียงโอเคมีคำถามค้างบ้างไหมมีคำถามมาจากทางบ้านครับแม่โอส่งมาครับอืมขอพระอาจารย์อธิบายวิธีแก้คนที่ติดรู้หลงในรู้แล้วสำคัญว่าจริงอยู่ว่าจะแก้ยังไงครับอืมผู้ที่สำคัญว่าตนรู้มีวิธีการช่วยเขาช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างเนาะความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ละเอียดที่คนสำคัญเรียกว่าสำคัญนั่นแหละคือความยึดถืออ่าเมื่อเราสำคัญนั่นแหละคือความยึดถือเมื่อความยึดถือนั่นแหละเรียกว่าอุปทานนะความรู้ทีนี้การภาวนาไปบางทีนะบางองค์ก็ไปรู้สิ่งที่เขาเรียกว่าลึกลับพิสดารก็เกิดความสำคัญเมื่อไรเกิดความสำคัญนั่นแหละคืออุปทานเข้าไปยึดถือเอานะเมื่อยึดถือเอาก็จะไม่รู้สึกตัวนะท่านเรียกว่าวิปัสสนูหรือว่าวิปลาสอะไรคือวิปัสสนูนะคือความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความจริงมันต่างจากวิปัสสนาวิปัสสนาคือความเห็นที่ตรงความจริงวิปัสสนูคือความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความจริงนะมันไม่สำคัญแต่เราเห็นว่ามันสำคัญนะเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าเข้าไปยึดถือเอาเมื่อยึดถือเอานะก็จะเป็นอัตตาให้เราสังเกตดูจะมีคำว่าดีกว่าเหนือกว่าด้อยกว่าถ้าว่าเหนือกว่าก็สามารถเหยียบย่ำคนอื่นได้ถ้าว่าเสมอก็ประมาทผู้อื่นได้ถ้าว่าด้อยกว่าก็พยายามที่จะเอาชนะผู้อื่นมันเป็นอัตตาที่ซ่อนอยู่ในใจนะทีนี้สิ่งที่จะช่วยเหลือเขาได้คือความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้สึกตัวก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนผิดไปเองสำคัญว่าตนเป็นผู้วิเศษนะเรียกว่าความสำคัญเป็นผู้อะไรทำให้เกิดวิปัสสนูอะไรทำให้เห็นคลาดเคลื่อนจากความจริงมันมีอยู่นะเหตุที่ทำให้เห็นคลาดเคลื่อนจากความจริงนะหนึ่งก็คือความประมาทในกรรมประมาทคนอื่นคือมีความเห็นผิดแทรกอยู่ในนั้นนะมีความเห็นว่าบุญไม่มีบาปไม่มีความเห็นผิดแทรกอยู่นะมีความเห็นนะคุณของบิดามารดาไม่มีคุณของครูบาอาจารย์ไม่มีนะเวลาใครพูดอะไรก็จะว่าเรารู้กว่าเราดีกว่าเราเหนือกว่านะเหมือนอย่างเราพูดสมมุติว่าเราพูดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมีคนถามคำถามเราตอบคำถามก็จะมีตัวหนึ่งดีกว่าคอยตอบแข่งอยู่ข้างในเขาถามมาตอบรอแล้วแย่งตอบเลยแต่เป็นอยู่ภายในนะแต่ถ้าอาการหนักหน่อยก็จะเป็นออกมาข้างนอกเลยคุมไม่ได้นะก็คือความประมาทในเรื่องของกรรมประมาทคนอื่นบุคคลอื่นโดยเฉพาะคนที่มีคุณต่อตนนะความประมาทบุคคลที่มีคุณมีอุปการะต่อตนทำให้มีความเห็นคลาดเคลื่อนวิปริตพิสดารไปได้นะแล้วก็เกิดจากความประมาทในศีลก็คือกรรมอันเดียวกันนั่นแหละนะประมาทในกรรมประมาทในศีลประมาทในคำสอนของพระพุทธเจ้าประมาทพระพุทธเจ้าประมาทครูบาอาจารย์ประมาทผู้ทรงคุณนะพอพูดมาถึงผู้ทรงคุณนะผู้ทรงคุณคือผู้ทำประโยชน์ผู้ที่สามารถทำประโยชน์ได้ท่านเรียกว่าคนดีนะคนดีคือคนที่สามารถทำประโยชน์ต่อคนอื่นได้นะเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นได้
หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเราทำดีอย่างเงี้ยแล้วว่าเราทำดีมาแล้วอย่างเงี้ยหลายคนก็ว่าตัวเองเป็นคนดีอย่างเงี้ยเหมือนเราเคยมองว่าตัวเองเป็นคนดี เมื่อก่อนก็เราก็อยู่เฉยๆนี่แหละในฐานะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่กับโลกแม้ว่าเราจะไม่เบียดเบียนใครก็ตามแม้ว่าเราจะมีการใช้ชีวิตเป็นปกติก็ตาม แต่เราก็มีความเชื่ออยู่ในใจว่าตัวเองเป็นคนดีอยู่ แต่ในความเชื่อที่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีนั่นน่ะเราไม่เคยมีความเสียสละที่จะทำอะไรให้ใครจริงๆเลยมันมีแต่ความรู้สึกเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวไม่เคยเห็นอกเห็นใจของคนอื่นเลยแต่เราจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีนี่เป็นความลำเอียงเข้าข้างตนเองโดยไม่รู้สึกตัวการภาวนานี่แหละการเพาะบ่มจิตตภาวนานี่แหละจะสะท้อนให้เห็นกรรมหรือว่าพฤติกรรมของตนเองแต่ส่วนใหญ่คนไม่ได้สำรวจพฤติกรรมตัวเองก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีโดยคิดไปเองนั่นแหละทำยังไงถึงจะดีจริงผู้ที่สามารถสร้างคุณประโยชน์หรือว่ามีกรรมดีต่อคนอื่นอะไรเรียกว่ามีกรรมดีต่อคนอื่นไม่ว่าจะเป็นทานคือใจที่มีความเสียสละที่หวังจะเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นใจทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจไม่กระทบกระเทียบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อเรียกว่าผู้ทรงศีลเนี่ยท่านยังเรียกว่าเป็นผู้ปกตินะยังไม่เข้าขั้นเห็นไหมผู้ทรงศีลนี่เรียกว่าปกติเห็นไหมทรงศีลทรงคุณผู้ที่สามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นได้มีทั้งความเสียสละนะมีทั้งศีลแล้วก็มีทั้งปัญญาที่สามารถนำพาตนเองพ้นจากทุกข์เห็นไหมล่ะแต่ในความลำเอียงเราจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีอยู่ตลอดไม่มีคนชมมันก็จะชมตัวเองอยู่เรียกว่าความเห็นที่มันคลาดเคลื่อนต่อความจริงมองทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกเนี่ยบางทีเราจะมองเห็นเราจะเข้าใจได้ว่าทุกอย่างจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดนะแต่สิ่งที่เราคิดถ้าความคิดของเราดีจริงทำไมผลของชีวิตของเรามันถึงได้เท่านี้เพราะว่าความคิดของเราไม่ได้ดีจริงนะมันเรียกว่ามันไม่แน่เนาะความรู้สึกตัวหรือว่าการเจริญสตินะคือความไม่วางใจลงความไม่วางใจลงคือความระวังคือความไม่ประมาทความระวังคือความไม่ประมาทนั่นแหละอย่าเพิ่งเชื่อความคิดอย่าเพิ่งเชื่อความเห็นเป็นผู้เฝ้าสังเกตดูความคิดความเห็นของตนเองแล้วก็มาสำรวจดูกรรมหรือพฤติกรรมของตนนี่กรรมของเราถ้าปกติก็ถือว่าใช้ได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ถือว่าใช้ได้แล้วนี่คือเป็นผู้ทรงศีลนะแต่ถ้าเป็นผู้ทรงคุณเราจะสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นได้เกื้อกูลประโยชน์ต่อบิดามารดาเกื้อกูลประโยชน์ต่อญาติพี่น้องหรือว่าคนที่มาเกี่ยวข้องสามารถแบ่งปันเกื้อกูลประโยชน์ต่อเขาได้นั่นเรียกว่าความดีเรียกว่าผู้ทรงคุณนะตรงนี้นี่เองเนาะกรรมเก่าทำไมแรงจังครับอาจารย์กรรมเก่ามันก็เป็นสมบัติของใจตนนั่นแหละแต่กรรมเก่าถ้าเราไม่พัฒนากรรมใหม่ให้มีกำลังอำนาจของกรรมวิบากมันก็จะดิ่งลงคือความมืดที่มันมืดมันก็จะปกคลุมเราไปยาวนานปุถุชนคือความหนาของกิเลสเราจะไปโทษแต่กรรมเก่าฝ่ายเดียวมันก็เป็นความเห็นผิดโดยที่เราไม่ได้สนใจที่จะมาพัฒนากรรมใหม่เสียเลยแต่บางครั้งกรรมเก่ามันก็จนตอกจริงๆเห็นไหมกรรมและวิบากกรรมสำคัญวิบากอยากจะออกจากทุกข์แต่มันออกไม่ได้กรรมวิบากก็ดีแต่ยังไงเสียเราได้สมบัติของความเป็นมนุษย์แล้วเราได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ขนขวายในการพัฒนาอย่างน้อยๆก็ให้เป็นคนปกติให้มีศีลเป็นเครื่องรักษาตนคุ้มครองตนก็ถือว่าได้พัฒนากรรมตนไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าโดยพื้นฐานเราจะไม่รู้ว่าการเบียดเบียนนั่นแหละ
คือมันการเบียดเบียนนี่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันเรา การใช้ชีวิตเห็นไหมเมื่อก่อนเขาก็ไปหาปลาหาไก่ใช่ไหมล่ะการเบียดเบียนในกรรมวิบากคนก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินี่คือการเลี้ยงชีพแต่สำหรับคนที่เริ่มมีศีลแล้วเริ่มใจมันกระเทือนใจแล้วคือเราไม่คิดไม่มีความคิดที่จะไปเบียดเบียนไปล่วงเกินชีวิตของใครเลยคือความรู้ภายในของแต่ละคนจะต่างกันแต่ถ้าความมีศีลในเบื้องต้นเนี่ยจะไปแตะชีวิตคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่แล้วนะนี่แหละคือการพัฒนากรรมศีลเป็นเครื่องคุ้มครองสติไม่ให้ตัวเองแบบประพฤติกรรมที่มันกระเทือนต่อคนอื่นมีกรรมมีเวรมีภัยกับคนอื่นถ้าว่าผู้ทรงศีลคือเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างประเสริฐเพราะไม่เบียดเบียนใครแล้วนะตัวนี้วิธีการดับความโกรธต้องทำยังไงคะพระอาจารย์รู้สึกตัวให้เห็นโทษของความโกรธคือความโกรธเนี่ยมันเหมือนกับไฟป่ามาเร็วและไปเร็วทำไมคนถึงฆ่ากันได้เพราะความโกรธเพียงแค่เสี้ยววินาทีมันเอาไม่อยู่คือความโกรธนี่มันรุนแรงมากนะคือมันโหมมาทีเดียวพัดลมกระจายไปเลยนะทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าวอะไรอยู่ใกล้ๆนี่ระเบิดเถิงไปหมดแหละอำนาจของความโกรธมันเร็วมากนะทำยังไงเราถึงจะระงับความโกรธลงไปได้นะถ้าเรามีสติอยู่เราไปรู้ทันแต่ส่วนใหญ่เนาะมันก็รู้ไม่ทันหรอกแต่เบื้องต้นเราจะไปเห็นโทษของความโกรธนะคนที่ไปเห็นโทษของความโกรธแล้วนั่นแหละคือเห็นเหตุแห่งทุกข์คือความโกรธนั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์คือเราต้องประจักษ์กับผลของตัวเองก่อนนั่นเองเมื่อเราประจักษ์กับผลของตัวเองขึ้นมาแล้วนะเราก็หาวิธีที่จะให้อภัยตัวเองที่จะให้อภัยผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคือการเคลียร์สิ่งที่มันค้างอยู่ในใจให้มันเคลียร์ออกจากใจอย่าให้มันค้างอยู่เพราะอารมณ์ของความโกรธนี่มันค้างอยู่ในใจทำให้ใจมืดบอดนะไฟแค้นคิดอยู่เรื่องเดียวว่าเราจะต้องทำลายเขาจะต้องเอาชนะเขาคิดวนอยู่เรื่องเดียวนี่แหละอำนาจของความโกรธมันปกคลุมอยู่ถ้าคนที่โดนอำนาจของความโกรธปกคลุมอยู่ก็จะไม่สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นแม้แต่ตนเองได้ในความคิดจะมีแค่เรื่องเดียวคือทำยังไงเนาะเราจะเอาชนะเขาทำยังไงเราถึงจะล้างแค้นเขาความมืดเลยคุมอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นของความโกรธนะท่ามกลางและที่สุดเนี่ยมันก็มีพิษร้ายไม่ต่างกันเลยนิดหน่อยมันก็เก็บไว้ในใจนะเรื่องเล็กน้อยเรื่องหงุดหงิดก็สะสมไว้ในใจสะสมไว้พอนานวันเข้มันก็สามารถฆ่าคนอื่นได้แค่ชั่วขณะเหมือนเรื่องของเพื่อนเราที่เราเคยเล่าให้ฟังนะเพื่อนเรามาบวชเป็นคนที่มีนิสัยเรียบร้อยมากนะเราเลยถามวันนั้นนะถามว่าทำไมท่านถึงได้บวชเขาบอกว่าเขาอธิษฐานจิตว่าถ้าเขาได้ออกจากคุกเขาจะบวชว่าอย่างนี้เราก็เลยถามเขาเนาะเขาติดข้อหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูนิสัยเขาดูเรียบร้อยมากเลยแบบก็คิดว่าอะไรเหรอแบบไม่รู้ไงก็ถามดูเขาบอกว่าฆ่าคนตายเขาเรียกว่าฆ่าคนฆ่าอำพรางโดนติดคุก20 ปีนะแล้วทำไมถึงไปฆ่าเขาล่ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เราก็เลยถามต่อไงเพราะว่าดูนิสัยเขาไม่น่าจะฆ่าคนได้อ่ะมันเป็นความโกรธเขาว่างี้ความโกรธเขาแต่งงานมากับแฟนเนี่ยแต่พ่อตาเนี่ยเป็นคนแบบชอบพูดกระทบกระเทียบชอบพูดส่อเสียดชอบพูดให้ส่วนเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเก็บอยู่ภายในเก็บไว้ภายในอยู่ด้วยกันมา4 ปีพ่อตาบ่นทุกวันวันนั้นวันที่พ่อตาตายนั่นน่ะกำลังไถนาอยู่กลางทุ่งนาเขาก็เหมือนเดิมพูดกระทบกระเทียบเขาไม่รู้สึกตัวเขาว่างี้เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นนะคือทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยดับปุ๊บ
แล้วเขาก็ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมาปุ๊บตัวก็เย็นวาบเหงื่อก็ไหลท่วมตัว มือนี่สั่นอย่างเงี้ยเหมือนหลับแล้วรู้สึกตัวตื่นขึ้น แล้วสิ่งที่เห็นอยู่ต่อหน้าคือพ่อตาตายเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเขากลัวเขาทำอะไรไม่ถูกเขาก็เลยลากศพพอลากศพไปสักหน่อยก็เลยยอมรับแบบอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอย่างเงี้ยก็เลยโดนฆาตกรรมอำพรางเป็นคดีฆาตกรรมนะเขาก็วินิจฉัยติดคุก20 ปีแต่ว่าติดจริงๆก็ประมาณ7 ปีนี่แหละนะเพราะว่าเขาเป็นนักโทษชั้นดีเป็นคนเรียบร้อยไม่เคยสร้างเรื่องให้ผู้คุมปวดหัวอยู่ได้7 ปีออกมาก็เลยมาบวชนี่แหละอำนาจของความโกรธบางทีมันสะสมมาข้ามภพข้ามชาติคนเกิดขึ้นมาที่เป็นลักษณะของโทสะจริตก็ไม่ค่อยสนใจอะไรจะเป็นคนมืดหน่อยหุนหันพลันแล่นพูดไม่ค่อยรู้เรื่องคือจะคนตับเดียวคือคนไม่ฟังใครคนที่เป็นโทสะจริตจะมองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการชอบการแข่งขันหุนหันพลันแล่นพูดจะเป็นขวานผ่าซากว่าตัวเองเป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนตรงว่างั้นแต่บางทีก็พูดแบบไม่คิดนะบางทีก็มันก็บางทีเราเติบโตขึ้นมันก็จำเป็นที่เราควรจะรู้ด้วยไงควรจะรู้ด้วยว่ามันจะเป็นประโยชน์หรือจะเป็นโทษอย่างเงี้ยเรื่องของจริตนิสัยของคนความโกรธราคะก็ยินดีพอใจกับความเพลิดเพลินกับความเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสยินดีพอใจเมาในวัยเมาในกามคุณใครจะบอกว่านั่นเป็นโทษนะเขาจะไม่สนใจเพราะเขากำลังเพลินอยู่กำลังยินดีพอใจอยู่ความเพลินไม่ค่อยสนใจกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญความหลงก็เหมือนกันความหลงก็เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดเรื่องที่ควรเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ไม่เห็นส่วนเรื่องที่ควรทำให้เกิดประโยชน์ก็ไม่ทำส่วนเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์แต่ทำดีอันนี้เรียกว่าเป็นความหลงเป็นความเห็นผิดเป็นอย่างนั้นการให้ทานการช่วยเหลือรับใช้คนอื่นนี่แหละจะช่วยให้ใจของเรานั้นมันคลี่คลายจากอำนาจของอัตตาของตัวตนความยึดมั่นถือมั่นความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธได้การให้ทานการรักษาศีลการเข้าหาบัณฑิตโจรองคุลิมานนี่ไงกรณีตัวอย่างเห็นไหมล่ะเพราะไม่เคยเจอบัณฑิตนะเพราะไม่เคยเจอบัณฑิตนะเจอแต่ปุถุชนคนหนาพอๆกันเขาพูดอะไรก็เอียงไปตามที่เขาว่าเขาบอกให้ไปฆ่าก็ไปฆ่าตามเขาเห็นไหมแต่พอได้โคจรมาเจอกับบัณฑิตมาเจอกับพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละอ๋อล้ำลึกว่างั้นเปลี่ยนความเห็นการได้เห็นได้ยินได้ฟังนี่แหละนะเป็นสิ่งสำคัญนะในความรู้สึกตัวของคนไม่ว่าคนจะชุ่มมือจะเปื้อนเลือดอยู่ก็ตามนะแต่สติที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะจะช่วยคุ้มครองได้นะสติบริสุทธิ์นะบวกกับการได้เห็นได้ยินได้ฟังกับพระสัทธรรมอันประเสริฐอันบริสุทธิ์ทำให้ความรู้สึกตัวกลับคืนมานะความโกรธทำยังไงเราจะเห็นโทษของกามราคะได้ เรายินดีใช่ไหมล่ะเมื่อเรามีความยินดีพอใจเราก็ต้องเห็นโทษก็คือนะความพัดภาคจากสิ่งอันเป็นที่รักนะความปรารถนาสิ่งนั้นแล้วไม่ได้ดังใจหรือว่าแม้ได้อยู่ก็พัดภาคจากสิ่งนั้นอยู่ตัวเนี้ยคือมันบอกกันไม่ได้มันต้องเห็นประจักษ์ด้วยตัวเองนะขอโอกาสครับพระอาจารย์การภาวนาที่ก้าวหน้าขึ้นจากเดิมตามความเห็นพระอาจารย์วัดจากอะไรครับ
ความโลภความโกรธความหลงที่เบาบางลงเรียกว่าความก้าวหน้าถ้าเรามีความเห็นตรงต่อความจริงความเห็นผิดมันก็จะขี้คายไปความโลภอยากได้มันก็เลิกไม่มีอะไรอยากจะเอาเพราะไม่มีอะไรความผูกโกรธความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธมันก็เบาบางลงนะกิเลสลดลงนั่นเองนะความบีบคั้นของใจลดลงนั่นเองถือว่าใช้ได้แล้วสภาวะที่เห็นน้ำกิ้งบนใบบัวปรากฏในจิตนั่นคือนิมิตสัญญาใช่หรือเปล่าเจ้าคะใช่แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นทุกอย่างล้วนเป็นสังขารการปรุงแต่งทั้งหมดจากสัญญาก็ได้นะเรียกว่าสังขารก็ได้มันดึงขึ้นมาให้เรารู้เราจำได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรมันก็อาศัยสัญญาสร้างขึ้นมาน้อมกับสาธุพอดูลมไป3 เดือนเกิดปวดหัวรุนแรงเป็นเพราะอะไรครับอะไรนะปวดหัวรุนแรงครับไปเช็คสุขภาพบ้างหรือยังมันมีหลายอย่างนะบางทีมันก็มีอาการป่วยด้วยนะมันมีหลายมันต้องไปเช็คสุขภาพดูด้วยคิดมากหรือเปล่าหรือว่าเราแบบไม่สบายหรือเปล่ามีปัญหาอะไรในสมองมันมีหลายเหตุปัจจัยนะตอนนี้ยังไม่มีคำถามมาครับ YouTube ล่ะเป็นไงมีคนดูไหม YouTube มันขึ้นตัวเลขด้วยหรือเปล่าแล้วโอ้เยอะแล้ว15 คนมาแล้วครับความอิจฉาเป็นตัวเดียวกับโทสะไหมคะ ความอิจฉาเหรอครับริษยาความอิจฉาเนี่ยมันก็มาจากที่เดียวกันนั่นแหละคือกิเลสนั่นเองนะอิจฉาเห็นใครดีกว่าไม่ได้มันมาจากความสำคัญตัวนะเห็นใครดีกว่าไม่ได้ริษยาเห็นคนทำดีก็ว่าดีไม่จริงหรอกอย่างเงี้ยมันจะคอยสกัดเห็นใครดีก็ไม่ชอบให้คนอื่นดีกว่าดีได้อยู่แต่ห้ามดีกว่าตัวเองแต่ถ้าดีเกินปุ๊บไม่ชอบทันทีเลยมันร้อนอยู่ภายในไฟริษยานะฤทธิ์แรงกล้าริษยาสามารถแผดเผาจิตใจของคนได้เห็นใครดีก็ได้ร้อนอยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นปกติเนี่ยเห็นคนทำดีก็จะแช่มชื่นเบิกบานยินดีด้วยถ้าเรียกว่าอนุโมทนาบุญคือมีความพลอยยินดีกับคุณงามความดีของผู้อื่นด้วยยอมรับคุณงามความดีที่ผู้อื่นทำด้วยตัวนี้ถ้าคนที่แบบมีใจเป็นปกตินะแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นคนทำดีแล้วมันร้อนไม่ชอบเนี่ยนั่นคือมันมีริษยาซ่อนอยู่เรื่องกิเลสนี่ละเอียดมากมันแทรกเราอยู่ทุกขณะเลยว่างั้นเถอะกิเลสเนี่ย ละเอียดจริงๆกิเลสแนบเนียนที่สุดละมีแต่พระพุทธเจ้านี่แหละมาแกะมาแงะออกได้นะแล้วก็มีนี่แหละหนทางที่พระพุทธเจ้าชี้นี่แหละนะหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ก็อาศัยธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศนี่เองเวลานั่งสมาธิชอบหงายไปข้างหลังเป็นเพราะเหตุใดบางทีร่างกายเรามันไม่สมดุลไม่สมบูรณ์เนาะเราก็หาอะไรพิงก็ได้นะก็หงายไปแล้วมันก็นอน ลาบเลยหาอะไรพิงก็ได้นั่งสมาธิแล้วสามารถกลืนน้ำลายได้ไหมครับ
ได้ ถ้ายังทำได้อยู่มันก็มีหลายระดับหลายขั้นเนี่ยขั้นที่รู้ทั้งภายนอกและภายในก็ทำได้อยู่ปกตินั่นแหละกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์การเรียนรู้ธรรมะจำเป็นต้องศึกษาพระพุทธวจนะไหมคะจะทำให้สัญญาเกิดขึ้นง่ายกว่าไหมคะกราบสาธุอนุโมทนากับคำถามนี้ดีมากเลยนะยุคของพวกเราเนี่ยมีหลักสูตรพุทธวจนะเกิดขึ้นทีนี้เราจะบอกวิธีที่เราปฏิบัติมาอย่าว่าแต่พุทธวจนะเลยนะพระพุทธเจ้าก็ไม่มีศรัทธาบุญก็ไม่เคยทำแค่ตามประเพณีเฉยๆไม่ได้เสียสละออกจากใจนะคือความรู้ทุกอย่างที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเราจะไปเชื่อเลยก็ไม่ได้มันต้องอาศัยบาดฐานของกำลังสติเป็นบาดฐานในการรองรับทุกปัญญาท่านจึงสอนว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาอ้างตำราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาอ้างว่าเป็นครูบาอาจารย์อย่าเพิ่งเชื่อว่าเขามีความคิดที่ตรงกับตนท่านบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อแต่ถ้าใครมีฐานของสติคือเราไปฝึกสติแล้วสติเรามีกำลังขึ้นมาเรามาเห็นโทษของความเห็นผิดว่าเราเห็นผิดไปเองถ้าเรามีกำลังสติแล้วเนี่ยสติบริสุทธิ์แล้วเนี่ยธรรมะมันอยู่ทุกที่เลยทุกที่มองไปจะเป็นอัดเป็นธรรมไปหมดเลยมันแทรกอยู่ด้วยกันนะไม่มีลิขสิทธิ์ว่างั้นเถอะคนเห็นก็คือคนเห็นคนไม่เห็นคือคนไม่เห็นแต่เบื้องต้นถ้าเป็นพื้นฐานของคนที่ยังไม่มีกำลังสติมันก็จำเป็นอยู่สำหรับคนที่ยังไม่รู้อะไรเลยแต่การศึกษาเนี่ยต้องมีกัลยาณมิตรที่สามารถให้ความกระจ่างแจ้งได้ไม่งั้นจะเกิดความเห็นผิดนะความเห็นผิดเหมือนคนศึกษาพุทธวจนะนะบางทีก็สำคัญว่าเรามีความรู้แต่ถามว่าเอาไปปฏิบัติไหมนะครูบาชัยเคยเล่าให้ฟังนะเมื่อก่อนครูบาชัยศึกษาพุทธวจนะแล้วก็ไปหาสอนเพื่อนพุทธวจนะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนี้นะเพื่อนก็เลยบอกว่าไปเลิกเล่าให้ได้ก่อนครูบาชัยถือแก้วเบียร์ว่างั้นเห็นความจริงปรากฏขึ้นนั่นคือสติเกิดขึ้นรู้สึกตัวจริงความรู้ถ้าไม่ประกอบด้วยสติไม่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิก็มีโอกาสเห็นคลาดเคลื่อนอยู่นะทำยังไงเราถึงจะสามารถเรียนรู้รองรับได้เราเองไม่เคยศึกษาอะไรมาก่อนเลยนะอย่าว่าแต่พุทธวจนะเลยไม่เคยศึกษาเลยแต่เราอาศัยในการพัฒนาสติเมื่อสติของเราเกิดกำลังขึ้นทุกอย่างมันก็แทรกอยู่ในนั้นธรรมะที่พระพุทธเจ้าประกาศแทรกอยู่ในทุกที่ไม่เคยหายไปไหนเลยนะมันขึ้นอยู่กับความเห็นนั่นเองถ้าเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะการปฏิบัติต้องมาที่สัมมาทิฏฐินะมาด้วยกันสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบก่อนนะถ้าเรียกว่าต้องเปิดใจในการศึกษาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาอ้างว่าต่อไปจะมีแต่คนอ้างเห็นไหมเขาจะจับทุกอย่างไปมัดใส่ปากของพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้เขาจะเขียนว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแล้วเขาจะใส่เธอจงทำอย่างนี้เป็นการเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคำพูดของท่านจริงๆเพราะไม่มีใครเกิดทันพระพุทธเจ้าสักคนเราจะรู้ได้ยังไงว่าจริงมันก็เกิดไม่พอกันนะเกิดอายุไล่ๆกันเนี่ยตายไม่แน่ว่างั้นเถอะแต่ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเนี่ยวิธีการศึกษาเรายังมีโอกาสโดยเฉพาะถ้าเรามีกัลยาณมิตรมีครูบาอาจารย์ที่
สามารถให้ความกระจ่างแจ้งต่อเราได้นะการศึกษาเนี่ยต้องมาตั้งที่สัมมาทิฏฐินี่เองเป็นเบื้องต้นนะเราจะได้เห็นได้ยินได้ฟังถ้าเรามีกำลังสติสมาธิที่แยบคายมากขึ้นเราจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยได้เห็นเราจะได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินความรู้มันจะละเอียดขึ้นอยู่กับการขนขวายในการฝึกฝนอบรมตนด้วยไม่ใช่ว่าเอาแต่เขาเรียกว่าเอาแต่มาอ้างกันว่างั้นเถอะเหมือนทุกวันนี้ทุกคนก็เอาแต่มาอ้างกันนั่นแหละเห็นไหมล่ะใครก็พูดเป็นธรรมะเห็นแต่เอามาอ้างกันอยู่เต็มโลกเต็มโซเชียลอยู่คนนั้นก็เทศคนนั้นก็สอนเห็นไหมเราก็อาศัยช่องทางนี้เผื่อคนที่พอจะฟังกันออกนะแบ่งปันประสบการณ์กันเพื่อจะเกิดสติปัญญาไม่มากก็น้อยกับผู้ที่ได้ยินได้ฟังนั่นเองบางทีพอนั่งดูลมไปแล้วไม่รู้สึกตัวมันหายไปเหมือนหลับไปพอมารู้ตัวก็ดูลมแบบนี้คืออะไรครับก็คือสตินั่นเองเวลาที่เรามีสติแล้วก็คือความรู้สึกตัวมันก็เผลอบ้างคิดไปเรื่องบ้าบอคอแตกบ้างเรื่องอดีตเรื่องอนาคตมันคิดหมดแหละแต่เราเห็นเมื่อไรที่เราเห็นมันก็กลับมาอยู่ที่ลมเมื่อรู้สึกตัวปุ๊บก็กลับมาที่ลมในปัจจุบันนะความรู้สึกตัวเรียกว่าธรรมะปัจจุบันนี่แหละเป็นทางที่จะนำสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าธรรมะปัจจุบันคือความรู้สึกตัวในปัจจุบันอานาปานสติดูลมแต่ไม่หลับตาได้ไหมคะคือเวลาทำงานกลางวันบางทีดูเองแบบทันทีทันใดค่ะถ้านึกได้ได้เลยไม่มีปัญหาเวลาหิวสติมันระลึกทั้งตัวแล้วกว้างออกไปภายนอกเห็นฐานจมูกละเอียดเหมือนมันไหลเข้าในแน่นข้างนอกเบาจะทำอย่างไรต่อครับพระอาจารย์รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันอย่าส่งจิตออกนอกให้อยู่ที่กายที่ลมให้รู้สึกตัวอยู่ถ้าความรู้มันแผ่ออกไปข้างนอกไม่ต้องตามให้เห็นได้แต่ไม่ต้องตามให้รู้จักว่าไปแต่ต้องตั้งอยู่ที่ฐานความรู้หลักคือธรรมะปัจจุบันคือที่ฐานนะกราบพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์อธิบายเรื่องการปฏิบัติจนเกิดลมออโต้ครับตรงนี้แบบอัตโนมัตินะเราอาศัยคนที่มีกำลังนิสัยวาสนาระดับหนึ่งสำหรับเรานะทิ้งลมไม่ได้ลมมันจะติดอยู่ตลอดเป็นเองดูลมไปเองของมันทิ้งไม่ได้อันนี้อัตโนมัติแต่ถ้าเป็นเบื้องต้นเนี่ยความรู้เนี่ยมันจะติดอยู่กับความคิดหรืออารมณ์ไปที่รูปไปที่เสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะมันจะไปตามอายตนะภายนอกคือเรารู้ไม่เท่าทันเราก็เลยถือเอาสิ่งนั้นเป็นที่ตั้งนะเมื่อเรารู้สึกตัวเราก็กลับมารู้สึกตัวอายตนะภายในมันก็อ่อนล้าเพลียอ่อนล้าเมื่อยร่างกายเรามันก็เลยทรุดโทรมเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันไหลออกไปข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยไม่มันจะเป็นความเพลินความเมาแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกตัวเนี่ยเวลามันจะนานมากช้ามันนานเหลือเกินทีเนี้ยถ้าคนไม่รู้จักฐานของความสงบระงับมันก็จะต้านปัจจุบันคืออยู่กับปัจจุบันไม่ได้มันต้องดิ้นไปข้างนอกถ้าหลับตาก็บอกให้ลืมตา
ให้เราไปทำนั่นทำนี่มันจะต้องผลักเราไปครูบาอาจารย์ท่านก็ให้อุบายมีทางเดินจงกรมก็ไม่ให้มันไปไกลก็ไปทางเดินจงกรมนี่แหละไปเดินก็เดินที่ทางเดินจงกรมก็เดินวนไปวนมาวนไปมามันก็วนกลับมาที่กายอีกเหมือนเดิมกลับมาภายในอีกเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีฐานของกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลไม่มีทางเลยที่จะค้นพบฐานของใจไม่มีทางเลยเพราะจะเต็มไปด้วยกรรมวิบากอกุศลและวิตกจะเยอะมากถ้าเราไม่เคยให้ทานรักษาศีลไม่มีจิตสำนึกของความกตัญญูเนี่ยมันรองรับไม่ได้ใจที่หยาบเนี่ยรองรับธรรมะขั้นนี้ไม่ได้เขาจะมองว่าเป็นเรื่องเสียเวลาเป็นเรื่องอึดอัดเป็นเรื่องมันจะขัดแย้งกันไปเลยคือเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อเขาได้ยังไงไม่มีทางรับรู้ได้เพราะความหนาของกิเลสมันปิดกั้นปิดบังเอาไว้นะตัวนี้เป็นความต่างนะตัวนี้เป็นความต่างของแต่ละคนส่วนคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นกระเทือนใจแม้บาปอกุศลเพียงเล็กน้อยก็กระเทือนใจมดตัวน้อยๆมันก็กระเทือนความรู้สึกอยู่ยุงกระเทือนความรู้สึกอยู่นะไม่มีความคิดแม้แต่จะไปเบียดเบียนเขานะไม่มีความคิดแม้แต่อยากจะไปได้ของเขาจะไปถืออาฆาตพยาบาทผูกโกรธใครมีแต่จะให้อภัยเขานะคนที่มีใจน้อมมาทางเนี้ยใจจะคุ้นชินกับลมคือจะสามารถอยู่กับตัวเองได้อยู่เฉยๆกับตัวเองได้นั่งอยู่เฉยๆกับตัวเองได้ใต้ต้นไม้นี่คือความต่างแต่ถ้าคนที่ไม่มีฐานของใจไม่ได้มันต้องหาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวต้องไปรูปเสียงต้องไปหาเพื่อนต้องหาที่ยึดไปที่อื่นจะอยู่ไม่ได้พระอาจารย์ครับทำยังไงถึงจะกำจัดจิตที่เป็นมารได้ครับเจริญสติไปเรื่อยๆเมื่อสติมีกำลังสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเดี๋ยวรู้กันเพราะเดี๋ยวรู้กันเลยว่างั้นเถอะอธิบายไม่สามารถอธิบายให้เห็นภาพได้ขอให้สติสมาธิปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์อินทรีย์พละห้าสมบูรณ์บริบูรณ์เดี๋ยวจะประจักษ์ขึ้นมาเองเราจะไม่สงสัยพระพุทธเจ้าเลยว่าทำไมพระองค์ถึงเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมยังมีคนกราบไหว้พระพุทธเจ้าอยู่นะในยุคของเราเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเราเคยเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9แม้กิตติศัพท์กิตติคุณของพระองค์ก็ยังฟุ้งขจรงดงามขนาดนั้นอันนี้แค่สาวกนะอันนี้แค่สาวกแต่ถ้าพระบรมศาสดาเนี่ยกิตติศัพท์กิตติคุณของพระองค์จะฟุ้งขจรงดงามขนาดไหนสังเกตดูง่ายๆแค่นี้อันนี้แค่สาวกที่เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านยังงดงามขนาดนี้ครับถามครับผมทำงานอยู่ตรงข้ามกับเพื่อนทะเลาะกันผมตกใจมากผมรู้สึกหรือมองเห็นตัวที่วิ่งลงสะดือแล้วสงบนิ่งคืออะไรครับแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยครับนี่ก็เป็นฐานของความสงบของคนที่เคยดูท้องและเป็นสัญญาเก่าสัญญาคือความรู้สึกตัวที่อยู่ภายในเห็นกายในกายเห็นความรู้สึกตัวที่มันวิ่งเข้ามาภายในอยู่ข้างในวันนี้ก็มีญาติธรรมมาเล่าเรื่องอสุภสัญญาคือก็ไม่รู้ตัวอยู่ดีๆก็มองเห็นคนอื่นเป็นศพคือนั่งอยู่ด้วยกันอยู่ดีก็เฮ้ยศพนะก็เลยถามครูบาอาจารย์ก็เลยบอกเหรอเห็นศพเหรอลองแยกส่วนดูสิว่างั้นแยกได้ด้วยก็แยกเอาหนังมาไว้กองหนึ่งเอาหัวใจมาวางไว้เอาไส้เอากระเพาะอาหารเอาปอดมาวางไว้นะเอามาเลี้ยงไว้ทำได้ด้วยครูบาอาจารย์บอกลองเอากลับเข้าสิว่างั้นประกอบกับเอาขับกับประกอบใส่เอาใส่ถูกไหมเนี่ยพอประกอบเสร็จแล้วปุ๊บไส้ยังห้อยอยู่ ไส้มันเข้าไม่หมด
เฮ้ยประกอบยังไงไม่ชำนาญละแล้วเลยขำใส่เขาไม่หมดว่าเอาใส่ยังไงเหมือนเราซ่อมรถนะซ่อมรถแล้วก็แบบน็อตมันเหลือมาจากไหนวะเนี่ยนะตัวนี้ก็เป็นสัญญาเป็นความรู้ของคนนะเรื่องนี้ก็ท่านยะสะกุลบุตรท่านก็เป็นเหมือนกันท่านยะสะกุลบุตรท่านนอนไม่หลับตอนกลางคืนตื่นขึ้นมากลางดึกพอตื่นขึ้นมาเสร็จสาวฟ้อนนางฟ้อนก็นอนกันเด็กเอนเตอร์เทนนอนกันหมดแล้วนอนกลนด้วยผู้หญิงก็นอนกลนเหรอวะน้ำลายยืดก็มีผ้าหลุดลุ่ยไม่เป็นท่าเลยก็เลยว่าโอ้เมื่อตอนกลางวันสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีความลื่นเริงมีความบันเทิงใจแต่ตอนนี้เราตื่นขึ้นมากลางดึกเนี่ยมันเหมือนป่าช้ามีความรู้สึกนี่เหมือนอยู่ท่ามกลางป่าช้าเลยเงียบสงัดทุกคนนอนเอ็ดเลียดอาดลาดหมดเลยว่างั้นใจก็ไม่มีความยินดีที่นี่วุ่นวายว่างั้นก็เลยเดินลงจากปราสาทด้วยแม่เหล็กของพระพุทธเจ้าแหละมาทางนี้ยะสะเราจะแสดงธรรมให้ท่านฟังทางนี้ไม่วุ่นวายทางนี้เป็นที่สงบระงับก็เดินไปจนไปเห็นพระพุทธเจ้าก็ไปนั่งลงเฝ้าแล้วก็ฟังธรรมนะความสุขละเอียดประณีตยิ่งกว่ากามคุณก็คือการออกบวชนี่แหละท่านว่าท่านพูดเรื่องทานเนาะถ้าจะพูดเรื่องหัวข้อธรรมนะเรื่องของทานเรื่องของศีลเรื่องของเนคขมะเรื่องของการออกบวชแล้วก็ไปจบที่อริยสัจสี่ถ้าเรียกว่าอนุปุปปิคาถาห้าพูดเรื่องทานพูดเรื่องศีลพูดเรื่องสวรรค์พูดเรื่องโทษของสวรรค์โทษของกามแล้วก็พูดเรื่องคุณแห่งการออกบวชเมื่อออกบวชแล้วเลยนั่นไปก็อริยสัจสี่ออกบวชไปเพื่อค้นหาหนทางที่จะพ้นออกจากทุกข์ทานเนี่ยยอดเยี่ยมยิ่งกว่ากามเพราะว่ากามมันทำให้เราติดอยู่ไม่สามารถพัฒนาอะไรได้เลยทำให้เราจมอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักทานเราจะรู้จักสร้างคุณประโยชน์ให้กับตนเองขึ้นและผู้คนอื่นได้เรียกว่าละเอียดสุขุมและประณีตยิ่งกว่ากามศีลก็เป็นผู้มีชีวิตโดยที่ปราศจากโทษเป็นผู้เป็นอยู่อย่างประเสริฐแล้วก็เนคขมะก็คือผู้ที่พ้นจากความเหนียวรั้งเหนียวรัดร้อยรัดอยู่กับกามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความพอใจไม่พอใจพ้นไปก็คือพ้นทุกข์ท่านยะสะกุลบุตรได้ยินอย่างนั้นก็เห็นทางว่างั้นเถอะเห็นทางก็สุดท้ายท่านก็ได้บวชแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะฟังธรรมมันก็กระจ่างแจ้งไปเรื่อยๆเมื่อก่อนเคยเกิดไฟฟ้าสถิตที่มือทั้งสองข้างแต่อยู่ๆก็หายไปอยากถามว่าไฟฟ้าสถิตหายไปไหนครับไม่ได้หายไปไหนหรอกน่าจะเบาลงเฉยเวลานั่งสมาธิตามดูลมรู้ความคิดเรื่อยๆนานๆสักพักตอนความคิดวุ่นอยู่ง่วงก็ง่วงพอผ่านไปสักพักความง่วงก็ยังมีแต่รู้สึกไม่ง่วงเหมือนกำลังเพลินดูลมแทนแบบนี้เขาเรียกสภาวะหรือเปล่าครับทำไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปสงสัยมันความสงสัยนี่แหละมันทำให้เราเนิ่นช้ารู้อะไรแล้วก็ทิ้งไปเลยดูให้มันทันเห็นง่วงก็ง่วงเห็นความรู้ก็รู้ทำไปเรื่อยๆนะ โยมมีปัญหาตอนที่ภาวนาถ้าเพ่งออกนอกจะเริ่มปวดเบ้าตาเหมือนตาจะบุบออกมาแต่ถ้ารู้ตามสติปัฏฐานสี่
รู้ในกายในใจ จะไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ อย่างนี้ก็ไม่สามารถเข้าสมาธิลึกๆได้หรือเปล่าเจ้าค่ะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไม่เป็นไรนะ ระหว่างวันจะรู้ลม รู้สึกตัวได้ในอริยาบถต่างๆ เร็วบ้างช้าบ้าง แต่ในการทำงานประจำที่ต้องคิดวิเคราะห์ จะรู้ลม รู้สึกตัวได้ยาก น้อมกราบขอคำแนะนำเจ้าค่ะ งานก็คืองานเนาะแยกให้ออกเนาะในการทำแต่ละอย่างค่อยๆแยกไป แยกบ้างดูรวมกันบ้าง แยกดูบ้างทำในรูปแบบบ้างทำไปเรื่อยๆทำไปเรียนรู้ไปทั้งในรูปแบบทั้งนอกรูปแบบ ค่อยๆทำไปฝึกจนเป็นนิสัยนั่นแหละนะ กราบสอบถามวิธีฝึกสมถะภาวนาและวิปัสสนาหน่อยครับ สาธุ สมถะก็คือการน้อมนำจิตลงสู่ความสงบในอุบายต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำก็แล้วแต่เราได้ไปเรียนร่ำเรียนกับสำนักไหนบางสำนักก็สัมมาอรหังยุบหนอพองหนอบางสำนักก็พุทโธบางสำนักก็ดูลมหายใจบางสำนักก็ยกมือดูอิริยาบถต่างๆนี่ก็แล้วแต่นี่เรียกว่าสมถะการเจริญสมถะการเจริญสมถะก็เพื่อที่จะให้ใจนั้นน่ะถึงฐานของความสงบระงับตั้งมั่นเป็นเอกคตามีอารมณ์เดียวมีความรู้เดียวตั้งเด่นขึ้นมาฐานของใจที่สงบระงับนี่แหละจะเป็นบาดฐานรองรับกับวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณคืออะไรคือความรู้ที่เห็นตรงตามความจริงนะความจริงเป็นยังไงความรู้ก็ตรงกันไม่ค้านกันไม่แย้งกันความจริงกับความรู้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเรียกว่าวิปัสสนาญาณคนที่ถึงพร้อมกับวิปัสสนาญาณจึงไม่ทุกข์เพราะความจริงเป็นยังไงใจก็ไม่ขัดแย้งกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้3:49ครับ มีคำถามอีกสักคำถามก็ได้ครับกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ เวลาเราเกิดความสงสัยในการปฏิบัติ แต่ก็จะมีอีกตัวบอกว่าดูไปก่อน ก็จะมีคำถาม อีกตัวบอกว่าดูไปก่อนก็จะไม่มีคำถาม แบบนี้บ่อยๆจะเป็นการหลอกของกิเลสหรือไหมเจ้าคะ หมายเขามว่ายังไงนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่รู้อยู่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันจะบอกว่าให้ดูไปก่อนเขาถามว่าพอเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นการหลอกของกิเลสหรือเปล่าครับ ก็ดูไปก่อนนั่นแหละ เนาะอนุโมทนากับคำถามที่ถามเข้ามาเนาะอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยเนาะการให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินสาธุ